สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eva-less วันนี้จะมา Deep Talk ยูริเจาะลึกทุกอารมณ์ ทุกฉาก ทุกกระแสของซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone เราจะมาส่องสปอยคอมเมนต์จากแฟนๆ หลังดูตอนที่ 2 จบลงไปหมาดๆ บอกเลยว่าคอมเมนต์เดือดมาก แฟนๆ กรี๊ดสลบ บางคนก็สติแตก วันนี้เราจะพาไปดูว่าชาวเรือเขาคิดเห็นยังไงกับแต่ละฉากเพราะวิเคราะห์เจาะลึกความสัมพันธ์ของลินกับเจน อย่ารอช้านะใครที่ดูจบแล้วยัง move on ไม่ได้หรือใครที่ยังไม่ดูแต่โดนสปอยจนอยากรู้ต้องอยู่กับเราให้จบนะไปเริ่มกันเลยเปิดมาด้วยภาพน่ารักสมัยเรียนในห้องนอนของลินเพิ่งอกหักมาแบบพังๆแต่ใครกันที่อยู่ข้างๆก็เจนไงคอยปลอบโยนไม่ห่างนี่แหละนิยามของคำว่าไม่เหลือใครก็ยังมีเธอปัจจุบันเช้าวันใหม่มีเรื่องให้วุ่นอีกแล้วเจนเตรียมอาหารเช้าเสร็จปุ๊บลินที่นอนตกฟูกก็ตื่นมาโวยวายว่าปวดหลังแต่เจนสวนกลับเบาๆว่าลินเป็นคนขอลงมานอนฟูกข้างล่างเองประเด็นคือเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากจูบกันไปลินก็ดันอาเจียนซะงั้นเจนเลยต้องพามานอนห้องเช็ดตัวให้ตื่นมาลินดันจำอะไรไม่ได้เจนน้อยใจเบอร์แรงนึกว่าอยู่กับแฟนเก่าแล้วสิลินรีบยืนยันเสียงแข็งนะว่า move on แล้วลินนี่มันลูกตื้อเบอร์หนึ่งตื้อขอจองโต๊ะไม่เลิกถึงขั้นตามเจนเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบอกว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับโต๊ะนี้สุดท้ายเจนก็ใจอ่อนแต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะต้องช่วยคิดเมนูใหม่ของร้านให้เสร็จก่อนกลับบ้านลินสารภาพเลยว่าโคตรมีความสุขที่ได้กลับมาคุยกับเจนแบบนี้มีความสุขกว่าการได้โต๊ะอีกนะแล้วดูเจนดิแอบยิ้มไม่หยุดเลยในร้านอาหารเจนสงสัยว่าทำไมต้องอยากได้โต๊ะขนาดนี้ลินตอบแบบซื่อๆว่าเพราะพายเป็นคนสำคัญต่ออนาคตเท่านั้นแหละเจนหน้าตึงขึ้นมาทันทีแต่แล้วก็มีช็อตโมเมนต์สั่นไหวเจนเอี้ยวตัวไปใกล้ลินเพื่อจะหยิบของวินาทีนั้นลินรู้สึกบางอย่างกับเจนขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเจนดึงสติลินกลับมาโดยการยื่นเมนูของร้านให้ดูแต่ลินดันสะบัดว่าร้านตามสั่งยังดูดีกว่าเจนเสนอให้ลินใช้สกิลตากล้องแฟชั่นของตัวเองมาช่วยถ่ายรูปเมนูใหม่ให้ร้านลินมีงอแงนะแต่เจนไม่สนจ้าหัดถ่ายคิดด้วยทำด้วยถ่ายด้วยไม่เห็นเป็นไรไม่งั้นอดจองโต๊ะนะเจนจะไปคิดเมนูใหม่ที่บ้านลินตามมาด้วยเจนตักข้าวให้ลินกินเพราะเมื่อเช้ายังไม่ได้กินเลยพอเจนจะไปทำงานต่อลินก็อ้อนว่ามากินด้วยกันสิกินคนเดียวมันเหงาลินป้อนข้าวเจนไปช้อนหนึ่งแล้วลินกินเข้าไปแค่คำเดียวทันใดนั้นเองพายก็โทรมาแล้วบุกมาถึงบ้านเจนแบบไม่ได้ตั้งตัวซีนหึงก็มาขณะที่ลินกับพายคุยกันอยู่เจนทำเสียงอ่อนเสียงหวานเรียกชื่อลินพร้อมเอาน้ำมาให้ที่พีคคือเจนนั่งเบียดแทรกกลางระหว่างสองคนนั้นแล้วหันไปทำตาหวานใส่ลินอ้างว่ากำลังหาคิวให้อยู่แต่พายก็ไม่ยอมแพ้รีบลุกไปนั่งบนขอบโซฟากอดลินดีใจที่ตั้งใจหาคิวว่างของร้านอาหารให้พายนี่มันสึกแย่งที่นั่งบนโซฟาชัดๆพอพายกลับไปเจนเข้าใจทันทีว่าพายกำลังจีบลินยอมรับว่ารู้แม่ของพายเป็นเจ้าของนิตยสารแฟชั่นชื่อดังแล้วไม่ดีหรอจะได้ไม่ต้องมากวนเจนไงเจนชวนลินไปซื้อของพรุ่งนี้สำหรับทำเมนูไข่พะโล้บอกว่าเมนูนี้ต้องมีทั้งรสชาติและเรื่องราวอย่าลืมเอากล้องไปด้วยนะคืนนั้นลินแวะมาหาเจนอีกรอบแต่ใบหน้ามันฟ้องว่าคิดถึงแฟนเก่าแง่ๆเจนรู้ทันและเป็นห่วงเลยเดินไปส่งลินที่บ้านถึงแม้จะอยู่ไม่ไกลแต่การได้เดินด้วยกันมันก็อุ่นใจเนาะเช้าวันใหม่เจนขับรถพาลินไปไกลกว่าตลาดใกล้บ้านพอจอดรถลินลงมาสูดอากาศส่วนเจนที่หยิบของอยู่หลังรถแล้วเดินเข้ามาใกล้จนชนกันเกือบล้มดีที่ลินคว้าตัวเจนไว้ทันทำให้ได้สบตากันใกล้ๆแบบลึกซึ้งในนาทีนี้เจนรีบส่งกล้องให้ลินตรวจดูความเรียบร้อยแต่ยังไม่ละสายตาแถมเอามือไปจับปลอยผมลินทัดหูให้ด้วยทั้งสองคนเข้าสู่โหมดภวังค์อีกครั้งมองริมฝีปากกันและกันจนเกือบจะสัมผัสกันด้วยริมฝีปากแต่พนักงานดันมาเรียกเจนซะก่อนเจนแก้เขินด้วยการบอกว่ามีแมลงติดที่ผมของลินน่ะทั้งสองคนไปดูฟาร์มเลี้ยงเป็ดแบบอิสระต้องใส่รองเท้าบูทไปเก็บไข่ด้วยลินอาสาใส่รองเท้าให้เจนสงสัยว่าวันนี้เอาใจแปลกๆนะลินยอมรับว่าทำไม่ดีกับเจนไว้เยอะขอทำดีบ้างเจนได้แต่ยิ้มเลยระหว่างเก็บไข่ลินก็รัวชัตเตอร์ถ่ายรูปเจนแบบทีแต่พอจะข้ามรั้ว
ลินก็ขาเกี่ยวรั้วล้มไปกอดเจนกลายเป็นกองกันบนพื้นหญ้าตอนนั่งพักกินข้าวลินตื้อถามว่าเมื่อไหร่จะหายโกรธเจนยอมรับว่าหายแล้วแต่ยังเสียใจอยู่นะลินเลยตักข้าวป้อนเจนแล้วกล่าวคำขอโทษเจนก็ยอมกินง่ายๆลินสงสัยว่าทำไมต้องไข่พะโล้ทำไมไม่ทำเมนูที่น่าตื่นเต้นกว่านี้เจนอธิบายอย่างซึ้งว่าร้านของเจนขายดีเพราะเมนูง่ายๆที่ทำให้ลูกค้าอิ่มท้องและคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวมันคืออิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อยากมากินอีกลินฟังแล้วก็นึกถึงแม่ตอนเด็กๆเจนกำลังจะเช็ดรอยเปื้อนบนหน้าให้ลินแต่ลินห้ามไว้อย่าทำแบบนี้ได้ไหมเพราะคิดไปไกลไงลินเลยรีบเดินหนีด้วยความอายเจนยิ้มตามหลังพร้อมหัวใจที่เต้นแรงสุดๆ2 คนนำไข่ที่เก็บได้มาให้พนักงานในฟาร์มเธอบอกมีมะม่วงเก็บมาเผื่อให้เจนลินแซวว่าน้องเขาคิดอะไรกับเจนหรือเปล่าเจนปฏิเสธแต่สักพักกลับหันมาบอกลินตรงๆว่าแต่เจนคิดนะคิดกับลินถึงกับลืมหายใจไปชั่วขณะแต่กลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นแค่ความคิดของเจนเท่านั้นลินเขย่าแขนถามย้ำว่ามาบ่อยหรอโถพังไปหมดเลยเย็นนั้นกลับถึงบ้านก็แยกย้ายไปอาบน้ำก่อนมาเข้าครัวด้วยกันลินเป็นลูกมือหยิบเครื่องปรุงแต่หยิบไม่ถึงเจนเลยหยิบแทนแต่ทำของตกลินรีบเข้าไปโอบตัวเจนแล้วเอาตัวเข้ารับแรงกระแทกจากของที่ตกลงมาแทนต่างคนต่างเป็นห่วงว่าอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมก่อนที่เจนจะบอกให้ลินไปใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนลินเข้าไปในห้องเจนเพื่อหาผ้ากันเปื้อนแต่ดันไปเจอเสื้อนักเรียนตัวเก่าของตัวเองพร้อมกับข้อความที่ยังไม่ได้อ่านเจนรักลินได้ไหมเจนเดินเข้ามาตามแล้วช่วยใส่ผ้ากันเปื้อนผูกเชือกด้านหลังให้ลินตัดสินใจถามออกไปตรงๆว่าเจนเคยรักลินด้วยหรอสรุปเนื้อหามาถึงตอนนี้รักสุดท้าย My Safe Zone EP 2มันคือการพาเราไปสำรวจความรู้สึกที่มันไม่เคยหายไปของเจนและความรู้สึกใหม่ที่กำลังก่อตัวในใจของลินตอนนี้เราเห็นชัดๆว่าเจนพร้อมจะก้าวข้ามทุกอย่างเธอดูแลลินตั้งแต่ตื่นยันเข้านอนทั้งเช็ดตัวตอนเมาทั้งตักข้าวให้กินยิ่งมีพายเข้ามาเป็นตัวแปรยิ่งทำให้เจนแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของและอาการหึงหวงแบบไม่ต้องปิดบังทั้งการเบียดโซฟาทั้งการทำตาหวานใส่ลินนี่มันไม่ใช่อาการของเพื่อนซีแล้วทุกคนส่วนลินเองถึงปากจะบอกว่า move on จากรักเก่าแล้วแต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับความรู้สึกเศร้าจนต้องมาหาเจนตลอดคืนที่สำคัญคือโมเมนต์สัมผัสในร้านอาหารหรือช็อตเกือบจูบที่ฟาร์มเป็ดมันทำให้ลินเริ่มสับสนในตัวเองแล้วหัวใจมันเริ่มเต้นแรงแบบที่ควบคุมไม่ได้ไม่อยู่ใกล้เจนแต่ฉากที่ทำให้น้ำตาซึมสุดๆคือตอนที่ลินไปเจอเสื้อนักเรียนตัวเก่าพร้อมข้อความในตำนานที่ว่าเจนรักลินได้ไหมมันคือหลักฐานความรักที่เจนซ่อนมานานมากยิ่งทำให้คำถามสุดท้ายของลินที่ถามเจนไปว่าเจนเคยรักลินด้วยหรอมันกลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายกำแพงความเป็นเพื่อนที่ทั้งคู่สร้างมาตลอดสรุปคือ EP 2 นี้คือการบีบให้ลินต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเซฟโซนที่อยู่ข้างๆตัวเธอมาตลอดไม่ใช่แค่เพื่อนแต่คือคนที่รักเธอมาตั้งแต่สมัยเรียนและกำลังรอคำตอบอยู่ส่วนความสัมพันธ์ของพวกเธอมันจะก้าวข้ามผ่านคำว่าเพื่อนไปได้อย่างไรคงต้องไปตามต่อ EP 3 แล้วล่ะช่วง Deep Talk ยูริวิเคราะห์ซีนรักและปมตัวละครทุกความสัมพันธ์ของคู่ลินเจนวิเคราะห์ให้ฟังแบบไม่กักเลยรักสุดท้าย My Safe Zone หลังจากที่ EP 1 ปูเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่น่าจะใช่เพื่อนของเจนกับลินไปแล้วมาถึง EP 2 นี้บอกเลยว่าเจนเขาไม่ทนแล้วนะ EP 2 นี้เต็มไปด้วยซีนหวานแก้เก้ออาการหึงแบบคนเป็นเจ้าของและที่สำคัญคือเราได้เห็นหลักฐานความรักที่ซ่อนไว้มานานของเจนซึ่งทำเอาคนดูอย่างเราตื่นเต้นไปด้วยเรามาวิเคราะห์เจาะลึกเนื้อเรื่องของ EP 2 นี้กันว่าทำไมหัวใจของเจนถึงเต้นแรงขนาดนั้นแล้วลินเริ่มจะรู้ตัวแล้วหรือยังว่าเซฟโซนที่แท้จริงคือคนข้างๆนี้แหละไปลุยกันเลย Deep Talk ยูริเคมีและพัฒนาการความสัมพันธ์การเปลี่ยนผ่านจากเพื่อนสนิทสู่คู่รักที่กำลังก่อตัว
เจนความรักที่เก็บซ่อนมานานเริ่มทลายกำแพงที่เคยสร้างไว้ใน EP 1 เจนเปลี่ยนจากอาการโกรธและตัดพ้อเป็นการดูแลและเป็นเจ้าของโดยใช้ข้ออ้างเรื่องงานเมนูใหม่และถ่ายรูปในการดึงลินให้อยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาทุกอย่างที่เจนทำคือการพยายามพิสูจน์ให้ลินเห็นว่าความสุขที่แท้จริงคือการอยู่กับเซฟโซนอย่างเธอไม่ใช่ความสำเร็จภายนอกลินเริ่มต้นจากการที่จำอะไรไม่ได้หลังคืนเกิดเหตุการณ์จูบด้วยความเมาซึ่งทำให้เจนน้อยใจแต่การที่ลินพยายามตามตื้อขอจองโต๊ะในตอนนี้และรู้สึกมีความสุขกว่าการได้โต๊ะเมื่อได้อยู่กับเจนเป็นสัญญาณว่าลินเริ่มตระหนักว่าเจนมีความสำคัญต่อสภาพจิตใจของเธอมากแค่ไหนความสับสนของลินแสดงออกชัดในฉากที่เจนโน้มตัวมาใกล้หรือฉากชนกันที่ฟาร์มลินเริ่มหวั่นไหวกับสัมผัสที่ไม่ควรเกิดกับเพื่อนสนิทเคมีที่ระเบิดผ่านภาษาทางกายเคมีของลีน่าและหมิวในตอนนี้ถูกขับเน้นด้วยการใช้การสัมผัสทางกายภาพที่เข้มข้นขึ้นการดูแลเอาใจใส่อย่างฉากตื่นเช้าที่โวยวายฉากป้อนข้าวที่บ้านฉากที่เจนไปส่งลินที่บ้านและฉากใส่รองเท้าบูทที่ฟาร์มสิ่งเหล่านี้คือการแสดงออกถึงความผูกพันในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่แค่เพื่อนช็อตฟิลโรแมนติกในฉากล้มกอดบนพื้นหญ้าและโดยเฉพาะฉากชนกันเกือบจูบที่ฟาร์มเป็ดที่มีการสบตากันอย่างลึกซึ้งและการที่เจนจับป้อยผมลินทัดหูคือการใช้ body language ที่สื่อสารความรู้สึกเกินกว่าเพื่อนสนิทแบบไม่ต้องมีบทพูดตัวเร่งปฏิกิริยาแห่งความหึงหวงการปรากฏตัวของพายไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงแต่กลับเป็นตัวเร่งที่ทำให้เจนต้องแสดงความเป็นเจ้าของออกมาอย่างชัดเจนที่สุดในฉากศึกเบียดโซฟาเจนใช้ความอ่อนหวานในการพูดถึงลินเพื่อเบรกพายและการเบียดแทรกกลางอย่างไม่มีเหตุผลคือการประกาศอาณาเขตแบบเงียบๆสิ่งนี้ทำให้คนดูเขินและรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเจนลินมันไม่ย้อนกลับไปเป็นเพื่อนแล้ว EP 2 ได้ยกระดับความสัมพันธ์จากการง้อเพื่อนรักไปสู่ความหวั่นไหวและอาการหึงหวงที่นำไปสู่คำถามสำคัญในตอนท้ายของเรื่องฉากที่สร้างช็อตฟิล EP 2 มีหลายซีนที่ถูกออกแบบอย่างตั้งใจเพื่อสร้างความใกล้ชิดทางกายและอารมณ์ซึ่งทำให้หัวใจของทั้งตัวละครและคนดูใจสั่นอินไปพร้อมกันขอเน้น3ฉากไอคอนิกนี้ฉากศึกเบียดโซฟาจุดเด่นของฉากการประกาศอาณาเขตเจนไม่ได้พูดตรงๆว่าหึงแต่แสดงออกผ่านภาษากายอย่างชัดเจนที่สุดด้วยการนั่งเบียดแทรกกลางระหว่างลินกับพายเป็นซีนที่ตอกย้ำว่าเจนไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาที่ยอมให้ใครมาเข้าใกล้ของเธอได้ง่ายๆแต่เธอพร้อมที่จะสู้เพื่อรักษาพื้นที่ปลอดภัยนี้ไว้การที่เจนทำเสียงอ่อนหวานเรียกชื่อลินพร้อมยกน้ำมาให้ก็เพื่อดึงความสนใจของลินกลับมาที่ตัวเองและส่งสัญญาณตึงๆให้พายรู้ตัวทำให้คนดูรู้สึกสะใจกับความกล้าแสดงออกของเจนและรู้สึกถึงความตลกน่ารักในความขี้หึงของเธอฉากเกือบจูบที่ฟาร์มเป็ดจุดเด่นของฉากการชนกันแบบไม่ตั้งใจลินคว้าเจนไว้ทันหลังเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยทำให้เกิดการสบตากันอย่างลึกซึ้งและมองหน้ากันในระยะประชิดเป็นโมเมนต์ที่ลินเริ่มสับสนและเปิดใจรับความรู้สึกใหม่ๆโดยไม่ทันตั้งตัวเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วและเป็นธรรมชาติฉากสัมผัสที่ห้ามใจเจนเอามือจับปลอยผมลินทัดหูด้วยความอ่อนโยนและทั้งสองมองริมฝีปากกันจนเกือบจะสัมผัสกันเป็นการใช้การสัมผัสทางกายภาพที่ละมุนและเกินขอบเขตเพื่อนสนิทไปแล้วทำให้ความตึงเครียดทางอารมณ์พุ่งสูงสุดก่อนจะถูกขัดจังหวะฉากเสื้อนักเรียนกับข้อความในอดีตจุดเด่นของฉากหลักฐานความรักการที่ลินมาเจอเสื้อนักเรียนตัวเก่าของตัวเองที่เจนยังเก็บไว้พร้อมข้อความเจนรักลินได้ไหมที่ไม่เคยถูกส่งไปเป็นการเฉลยจุดเริ่มต้นความรู้สึกของเจนที่ซ่อนไว้มานานถึง8 ปีและบ่งบอกว่าความรักนี้มีความหมายและน้ำหนักมากกว่าที่ลินคิดการที่เจนเข้ามาช่วยผูกเชือกผ้ากันเปื้อนให้ลินจากด้านหลังขณะที่ลินถามคำถามสำคัญว่าเจนเคยรักลินด้วยเหรอสร้างฉากจบที่มีพลังและค้างคาเพราะเป็นการเผชิญหน้ากับความจริงโดยที่หลักฐานเสื้อนักเรียนอยู่ในห้องนั้นเป็นการบีบให้ความสำคัญต้องเปลี่ยนสถานะ
องค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์ที่แฝงอยู่ในเรื่องใน EP 2 นี้ ผู้กำกับและคนเขียนบทได้สอดแทรกสัญลักษณ์หลายอย่างที่เน้นย้ำถึงธีมหลักของซีรีส์คือพื้นที่ปลอดภัยและความรักที่ซ่อนเร้น 1. เสื้อนักเรียนและข้อความเสื้อนักเรียนตัวเก่าเป็นสัญลักษณ์ของอดีตที่ไม่เคยถูกทิ้งไปและช่วงเวลาแห่งความรักที่บริสุทธิ์ของเจนแม้ลินจะจากไปแล้วแต่เจนยังคงเก็บสิ่งนี้ไว้ข้อความที่ยังไม่ได้อ่านสื่อถึงความรักที่ซ่อนเร้นและโอกาสที่ถูกพลากไปเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าเจนรักลินมานานแล้วแต่เลือกที่จะไม่ส่งมันออกไปเพราะกลัวการถูกปฏิเสธการค้นพบในห้องนอนของเจนคือพื้นที่ส่วนตัวการที่ลินมาพบเสื้อตัวนี้โดยบังเอิญในห้องของเจนเป็นการเปิดเผยความลับที่เจนห่วงแหนที่สุดโดยที่เจนไม่ทันได้ตั้งตัว 2. เมนูไข่พะโล้และอาหารไข่พะโล้เจนเลือกเมนูนี้เพราะเป็นอาหารที่เรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและทำให้คิดถึงครอบครัวซึ่งสอดคล้องกับความหมายของเซฟโซนที่เจนอยากมอบให้ลินอาหารสื่อถึงการดูแลและความผูกพันการที่เจนตักข้าวให้ลินการป้อนข้าวกันและการทำอาหารร่วมกันในครัวเป็นการสร้างความใกล้ชิดและความคุ้นเคยแบบคู่รักที่อยู่ด้วยกันในชีวิตประจำวัน 3. ฟาร์มเป็ดและการเดินทางไกลไปฟาร์มเจนพยายามพาลินออกจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความเจ็บปวดเพื่อค้นหาความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากความเรียบง่ายอย่างการเก็บไข่ในทุ่งบรรยากาศชนบทหรือธรรมชาติเป็นพื้นที่ที่บริสุทธิ์ที่ทั้งคู่ได้เป็นตัวเองและแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่มีอดีตมาบดบังซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดโมเมนต์โรแมนติกที่ใกล้ชิดอย่างการสบตาเกือบจูบหรือการล้มลงไปกอดกันคำสารภาพในความคิดเจนคิดกับลินในซีนที่ฟาร์มเป็นการเน้นย้ำว่าแม้ในโลกแห่งความเป็นจริงเจนจะยังไม่กล้าพูดออกมาแต่ในโลกภายในของเธอความรู้สึกนั้นมันชัดเจนและพุ่งพล่านจนเก็บไว้ไม่ไหวแล้วองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ EP 2 ไม่ใช่แค่การง้อแต่คือการค่อยๆเผยความจริงของหัวใจเจนและนำทางหัวใจที่กำลังสับสนของลินให้กลับมายังพื้นที่ปลอดภัยที่เธอไม่เคยรู้ว่ามันรอเธออยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเรื่องจริงที่สะท้อนละครเรื่องราวของเจนกับลินไม่ใช่เรื่องแต่งทั้งหมดจากประสบการณ์ในกระทู้ต่างๆหลายคนแอบรักเพื่อนสนิทมานานเพราะเพื่อนคือเซฟโซนที่ทำให้เป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัวถูกตัดสินอาการหึงหรือความหวั่นไหวเวลาเพื่อนมากอดมันเกิดขึ้นจริงหลายคนต้องฝังความรู้สึกนั้นไว้ 5-8 ปีเลยก็มีเพราะกลัวเสียเพื่อนรักไปมากกว่าการไม่ได้เป็นคนรักสถานการณ์จริงที่ใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ของเจนคนที่แอบรักและลินคนที่สับสนและมองหาเซฟโซนผู้เขียนกระทู้คนหนึ่งแอบรักเพื่อนสนิทผู้หญิงมานานแต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวเสียเพื่อนไปตรงกับความกังวลของเจนความสัมพันธ์มีความสนิทแนบแน่นมากทั้งกินข้าวด้วยกันและมีการดูแลช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ลำบากเช่นตอนป่วยหรือวิ่งไม่ไหวซึ่งทำให้ความรู้สึกค่อยๆเกาะตัวขึ้นผู้เขียนเริ่มมีอาการหวั่นไหวรุนแรงเมื่ออยู่ใกล้เพื่อนสนิทเช่นหัวใจเต้นตึกๆหน้าแดงและมีความรู้สึกโคตรพองโตเมื่อได้เจอหน้าเพื่อนหลังปิดเทอมบางครั้งเพื่อนแสดงสัมผัสที่เกินเพื่อนเช่นเข้ามากอดเอวจากด้านหลังหรือเข้ามานอนกอดตอนกลางคืนทำให้คนแอบรักสับสนแต่ก็มีความสุขและห้ามใจตัวเองไม่ได้อีกกระทู้จาก Reddit ผู้เขียนโพสต์หัวข้อว่าผู้หญิงที่เคยแอบชอบเพื่อนสนิทของตัวเองผลเป็นยังไงกันบ้างผู้หญิงหลายคนมีประสบการณ์ตกหลุมรักเพื่อนสนิทที่มองข้ามไปเพราะคิดว่าตัวเองชอบหรือไม่รู้ตัวว่าเพื่อนคนนี้คือความรักหลายคู่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทางกายมากทั้งกอดจูงมือหรือนอนด้วยกันแล้วแต่ยังคงอยู่ในสถานะเพื่อนคล้ายกับเคมีของเจนกับลินใน EP 2 ที่มีการสัมผัสทางกายภาพเยอะมากจุดเปลี่ยนมักเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายที่ถูกแอบรักอกหักหรืออยู่ในช่วงอ่อนแอทางอารมณ์และหันกลับมาพึ่งเพื่อนสนิทจนทำให้เส้นแบ่งความสัมพันธ์เริ่มพร่ามัวมีเรื่องที่ลงเอยด้วยการสารภาพรักโดยมีคู่รักคู่หนึ่งใน Reddit สรุปไปว่า
เราต่างก็กลัวที่จะเปิดเผยความรู้สึกเลยพยายามฝังมันไว้แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีเราก็ได้มั่นกัน แล้วฉันรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้จูบเพื่อนสนิทของฉันทุกวันสะท้อนความหวังของซีรีส์ที่จะให้เซฟโซนนี้กลายเป็นรักสุดท้ายถ้าทุกคนรู้สึกอินไปกับฉากและการวิเคราะห์ไปแล้วก็ได้เวลาไปดูกันแล้วว่าคอมเมนต์จากแฟนๆเขาจะกรี๊ดสติแตกและตีความแต่ละฉากนี้ยังไงกันบ้างไปส่องเม้นต์เดือดๆกันเลยลีน่ากับหมิวคู่นี้น่ารักมากน่ารักสุดๆชอบโมเมนต์ที่อลินกับเจนอยู่ด้วยกันมีหยอกกันบ้างบางทีเจนก็แอบหึงแรงไปนะฮ่าๆฟินมากๆเลยรอดูต่อว่าอลินจะเปิดใจให้เจนเมื่อไหร่เคมีดีจริงๆและใบหน้าของนักแสดงก็ช่วยประยุงซีรีส์นี้ไว้นะชอบที่พวกเธอไม่เขินที่จะเข้าฉากเลิฟซีนเลยอลินจะรู้ไหมว่าความสุขของเธอนั้นไม่ใช่ความสำเร็จไม่ใช่การได้เป็นที่หนึ่งแต่มันมาจากเซฟโซนที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอดอย่างเจนฉากเบียดโซฟาคือตำนานเจนไม่พูดคำว่าหึงสักคำแต่การกระทำคือชัดเจนมากเป็นเพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้โคตรน่ารักเลยความหึงของเจนไปอีกระดับไม่คิดว่าเธอจะตรงไปตรงมาขนาดนี้แต่ซีนโซฟานั่นน่ะไอคอนิกมากอลินควรจะรู้ตัวได้แล้วว่าเธอมีอะไรก่อนที่มันจะสายเกินไปชอบที่ตัวละครเจนชัดเจนเธอเป็นฝ่ายปกป้องนะไม่ใช่แค่ขี้อ้อนเป็นผู้ปกป้องเซฟโซนตัวจริงวิธีที่เจนมองพายด้วยสายตาพิฆาตในขณะที่ยิ้มหวานให้อลินนั่นคือมูดของฉันเลยการแข่งขันแบบเงียบๆนี่มันดุเดือดจริงๆความตึงเครียดสูงมากในฉากสั้นๆนั้นสิ่งที่เจนจับปอยผมลินทัดหูคือเกินไปมากๆนี่มันคนรักชัดแล้วไม่ใช่เพื่อนแล้วนะเคมีคู่นี้มันเกินต้านจริงๆโอ้ยฉันจะวูบตรงนั้นเลยฉากจับผมทัดหูคือที่สุดของความโรแมนติกถ้าไม่มีพนักงานมาขัดนะ EP 2 จะกลายเป็นตำนานไปแล้วเจนคือผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนมากเราคุยเรื่องเกือบจูบที่ฟาร์มเป็ดได้ไหมหัวใจฉันหยุดเต้นเลยฉากแตะหน้าผากแล้วทัดผมมันเกินกว่าคำว่าเพื่อนไปแล้วทุกคนฉันรู้อยู่แล้วว่าเจนซ่อนความรู้สึกนั้นไว้แต่การได้เห็นเสื้อนักเรียนเก่าๆพร้อมข้อความเจนรักลินได้ไหมทำเอาใจสลายเลยแบกรับมาตั้งหลายปีความเจ็บปวดมันของจริงนะฉากจบที่คำสารภาพออกมาแล้วอลินถามว่าเจนเคยรักลินด้วยหรอมันเข้มข้นมากจากนี้ไปไม่มีทางย้อนกลับเนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นอย่างเป็นทางการลินต้องหยุดทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้แล้วการที่ลินวิ่งกลับมาหาเจนคือข้อพิสูจน์ว่าเจนคือเซฟโซนที่แท้จริงไม่ใช่แค่เพื่อนที่เธอสามารถแสวงหาความสบายใจคนถ่ายภาพซีรีส์สมควรได้รับรางวัลสำหรับฉากฟาร์มเป็ดที่สวยงามและแสงนุ่มๆในซีนเกือบจูบภาพรวมแล้ว EP 2 มันดีต่อสายตามากๆแม้จะมีดราม่าความสัมพันธ์ฉันร้องไห้ตามเลยตอนเห็นเสื้อนักเรียนเก่าเจนเก็บความรักนี้มานานมากจริงๆนี่คือความรักที่บริสุทธิ์ของเจนแล้วคำถามสุดท้ายของลินคือดีงามมาก EP 3 มาเถอะนะฉันไม่ไหวแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างกับการเจาะลึกรักสุดท้าย My Safe Zone EP 2 ที่เต็มไปด้วยเซฟโซนที่สั่นคลอนและกำแพงมิตรภาพที่พังทลายลง EP 2 นี้ได้ทำหน้าที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันให้ความสัมพันธ์ของเจนและลินก้าวข้ามเส้นแบ่งที่ทั้งคู่พยายามรักษามา 8 ปีเจนได้เปิดเผยความรู้สึกที่ซ่อนไว้ผ่านเสื้อนักเรียนเก่าๆและแสดงความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจนผ่านฉากหึงหวงที่น่ารักแต่จริงจังลินถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้ากับความสับสนในใจว่าความรู้สึกปลอดภัยและความสุขที่ได้จากเจนนั้นเป็นความรักหรือไม่และเธอจะกล้าเสี่ยงที่จะก้าวออกจากเซฟโซนแห่งมิตรภาพเพื่อยอมรับความรู้สึกที่ท้าทายนี้ได้ไหมประเด็นที่ซีรีส์ทิ้งท้ายไว้คือเมื่อที่พักใจกลายเป็นรักแท้เราจะกล้าเดิมพันเพื่อรักษามันไว้ได้ไหมอย่าลืมว่าเรื่องราวของเจนและลินเป็นภาพสะท้อนชีวิตจริงของใครหลายคนที่กำลังค้นหาตัวเองและต่อสู้กับแรงกดดันทางสังคมอยู่แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าลินจะยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองได้เมื่อไหร่หรือพายจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เจนต้องเจ็บปวดอีกครั้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะจะคอยตามอ่านทุกความคิดเห็นฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Ewales กับ Deep Talk ยูริเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ฉากต่อฉากของรักสุดท้าย My Safe Zone ในตอนหน้าแล้วเจอกันใหม่ EP 3 ที่รับรองว่าดราม่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนและพบกันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดี